ตอนไหนตอนไหนเดินตอนไหนตื่นตอนนี้ว่าจะนอนตอนไหนนั่นแหละขี้โม้จังเลยมันดึกแล้วนะวันดึกแล้วมันดึกแล้วครับ ดูพุงสินะปิดพุงสินะ มันดึกแล้วครับมันดึกแล้วดึกแล้วลูกมันดึกแล้วเป็นเด็กก็ต้องนอนสิมันตื่นอะไรตอนนี้มันตื่นอะไรตอนนี้มันจะตื่นมาทำอะไรเพื่อนมันจะตื่นมาทำอะไร